Welcome สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับEP ที่แล้วก็วิเคราะห์อาการเสียนะครับแบบข้ามปีนะครับก็มาจบงานได้เดือนธันวานะครับแต่เนื่องด้วยลูกค้าเขาไม่เร่งนะครับแล้วก็มีใช้อยู่ลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแล้วก็ซ่อมถูกที่ถูกทางนะครับไม่ได้ซ่อมสเปซสปะนะฮะจึงทำให้บอร์ดไม่เละพอบอร์ดไม่เละเนี่ยเพียงแค่เรารอตัวเสียจริงๆมาทดสอบเขาก็รันนะครับก็จาก EP ที่แล้วผมก็ซื้อต่อจากลูกค้าแล้วก็สามารถปล่อยได้แล้วนะครับเป็นลูกค้าของผมเองนะครับซึ่งเครื่องมือ2เนี่ยจะขอปล่อยให้กลุ่มลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆนะครับไม่ขายให้ระยะไกลนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไปเสียไกลเนี่ยมันจะส่งไปส่งมาเนี่ยมันจะเพิ่มต้นทุนโดยไม่จำเป็นนะครับมาเครื่องนี้เป็นOptiplex 3020นะครับเหมือนกันกับบอดี้90ทุกประการนะครับเหมือนกันเลยนะทุกประการนะครับตัวนี้นะ3020นะครับไปดูข้างในกันเลยอันนี้คือลูกค้าทำน้ำ6ใส่1แก้วแล้วก็น้ำที่6ใส่เนี่ยไม่ได้6รสบนตัวเคสแบบนี้นะลูกค้าเปิดฝาเคสเล่นนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าเปิดเพราะอะไรเรียบร้อยเลยสิครับผม เรียบร้อยเลยนะครับเปิดฝาเคสเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลามันหกมาเนี่ยมันก็จะหกเต็มไปในนี้เลยนะครับ1แก้วเลยนะแล้วก็ผมก็ได้สอบถามว่าเขาทำอะไรนะเขาชักปลั๊กออกนะถูกต้องแล้วนะน้ำเนี่ยเมื่อเจอกับตะกั่วนะครับเมื่อเจอกับน้ำเมื่อเจอกับอิเล็กโทรไลต์นะครับจะเกิดการออกซิไดซ์นะครับกลายเป็นออกไซด์หรือเกลือนะครับเจ้าเกลือนั่นน่ะมันจะยิ่งทำให้เกิดอนุภาคการนำไฟฟ้ามากขึ้นนะครับจะทำให้เกิดการลัดวงจรมากขึ้นแล้วก็ขาตะกั่วก็จะแคลกนะครับตะกั่วจะถูกกัดก่อนไปวิธีการคือถ้าเป็นแล็ปท็อปจะต้อง force shutdown force shutdown ก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้เขาเรียกว่า force shutdown แต่ถ้าเป็น PC นะครับหรือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะให้ถอดสายอะแดปเตอร์ออกสมมุติว่าอันนี้มัน6นะครับโดยที่ลูกค้าเปิดฝาเคสนะให้เรานะครับทำการคว่ำลงเลยคว่ำลงแบบนี้นะครับเนี่ยคว่ำลงเลยคว่ำลงแบบนี้ก็ได้เนี่ยคว่ำลงให้น้ำมันไหลออกแล้วก็เอาพัดลมเป่าเลยนะเป่าเลยแล้วหรือไปตากแดดก็ได้นะครับหรือจะถอดแยกชิ้นส่วนก็ได้นะถ้าใครทำคล่องก็จะต้องถอดแยกชิ้นส่วนออกแล้วก็ไปตากแดดตากลมเลยเขาจะไม่เสียครับขนาดโดนฉี่แมวยังไม่เสียเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องโดนน้ำมานะครับจะต้องทำเอาดีๆเลยนะครับทำเอาดีๆก็คือ1จะต้องให้บอร์ดมันแห้งก่อนนะครับไม่ให้เกิดออกไซด์หรือไม่ให้เกิดการทำงานฐานตัวนี้ก็จะต้องถอดออกนะโดนน้ำเนี่ยพอฐานเนี่ยมันมีไฟ3โวลต์เนี่ยก็จะลัดวงจรได้ลัดวงจรเนี่ยจะทำให้ตะกั่วเนี่ยกลายเป็นออกไซด์พอเป็นออกไซด์มันก็จะเป็นตัวกัดกร่อนนะครับเรามาดูข้างในตัวนี้กันนะครับตัวนี้ผมได้ทำความสะอาดนะเรียบร้อยแล้วก็เปิดติดแล้วตอนนี้นะตัวนี้เป็น Optiplex 3020 CPU เป็น Intel Gen 4นะครับจะเหมือนกับ Intel ที่อยู่ใน9020คลิปที่แล้วเลยตัวนี้ใช้ CPU Intel i5 4590T นะครับก็เหมือนกับ9020จากคลิปที่แล้วเลยนะครับเหมือนกันเลยแต่ว่าข้างในจะไม่เหมือนนะไม่เหมือนส่วนไหนมาดูนะอันนี้ฮาร์ดไดรฟ์นะฮาร์ดไดรฟ์ถอดออกก่อนนะครับปั๊บฮาร์ดไดรฟ์ถอดออกปั๊บมาทางนี้นะครับจะไม่เหมือนในส่วนของตัวSSD นะครับ3020จะไม่มีที่ใส่ SSD มาให้เขามีแต่ฟุตปริ้นมานะครับแต่ว่าไม่ได้ถูกใส่เป็นรอยปริ้นอยู่แต่เขาไม่ได้อัพระบบมาให้ถามว่าเราเห็นว่างๆแบบเนี้ยเราจะไปเอาตัวซ็อกเก็ตมาใส่นะครับแล้วก็เป่าจากนั้นก็เอา SSD มาใส่แล้วมันจะอ่านได้ไหมอ่านไม่ได้มันจะต้องเขียนเฟิร์มแวร์เข้าไปใน BIOS นะครับเพื่อให้รู้จักซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับเพื่อให้เกิดว่าให้ระบบเนี่ยเขารู้จักตัวซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับถึงกระบวนการวิธีการหรือเวลาเราเสียบไปเนี่ยนะครับให้ระบบเขาเดินสัญญาณยังไงนะครับซึ่งถ้าเรามองดูว่า9020ถ้าบอร์ด9020นะกับ3020เนี่ยมันคล้ายกันหมดนะตำแหน่งทุกอย่างตัว R เนี่ยคล้ายกันหมดเลยมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเราวางซ็อกเก็ตลงไปแล้วเราก็เอาย้าย BIOS จากตัวนู้นมาใส่ตัวนี้มันจะอ่านแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะทำงานได้นะครับเพราะว่า BIOS ของ
Dell Optiplex 9020มันมีอยู่2เม็ดนะ มันมี2เม็ดนะไม่ใช่เม็ดเดียวนะมันมี2เม็ดนะครับรู้สึกผมจะลืมพูดไปนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะมี2เม็ดนะ Dell Optiplex 9020เพราะเวลาผมแฟลช2เม็ดเลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเม็ดเดียวเขาจะอ่านหรือเปล่านะครับถ้าเราไปเอา BIOS ของ9020มาใส่ BIOS ตัวนี้แล้วก็เพิ่มซ็อกเก็ตตัวนี้ไปซึ่ง CPU มันเจนเดียวกันเลยนะครับตำแหน่งทุกอย่างจะคล้ายกันหมดเลยนะพอร์ต USB เหมือนกันพอร์ต Audio เหมือนกันถ้าพอร์ต Audio ใช้ชิปตัวเดียวกันอะไรต่างๆนะมันก็มีสิทธิ์ว่าจะอัพเฟิร์มแวร์ข้ามกันได้นะครับโอ้ถ้าถึงขั้นเราจะไปหาซ็อกเก็ตมาใส่นะแล้วเราจะอัพเฟิร์มแวร์อีกนะโอ้มันก็จะดูโหดไปไหมเนี่ยสู้เราไปหาบอร์ด9020มามือ2เนี่ยเก่าๆนะครับมาใส่เลยมันจะแทนกันได้พอดีคราวนี้ไปดู CPU บ้างนะครับผมเปิดให้ดูแค่นี้นะครับเขาจะเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างเลยในส่วนของตรงนี้นะรูปแบบเหมือนกันอันนี้จะเป็นไฟ3โวลต์5โวลต์นะครับตัวนี้จะเป็นไฟ3โวลต์กับ5โวลต์แต่ว่าไม่รู้ชุดไหนนะเดี๋ยวเรามาวัดกันก็ได้สล็อตตรงนี้นะครับของ9020เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับ Wi-Fi นะครับเป็น M.2 เหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาถ้าใครอยากจะอัปเกรด9020ใส่ Wi-Fi ก็ไปหาการ์ด Wi-Fi แบบ PCI Express แบบมินินะอันนี้เราเรียกว่าการ์ดมินินะครับการ์ด Wi-Fi มันจะมีหลายแบบนะนี่การ์ด Wi-Fi เนี่ยจะมีหลายแบบนะครับตัวนี้เราเรียกว่า PCI Express แบบดั้งเดิมอันนี้ PCI Express แบบมินินะครับตัวนี้นะสามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าการ์ดตัวเนี้ยผมได้นำไปลองใส่9020แล้วนะครับเขาอ่านได้ปกติแล้วก็จับสัญญาณได้แต่ว่าในส่วนของสายสัญญาณ Wi-Fi ล่ะเราจะต้อง DIY หาเสาทำแบบนี้นะครับเสาจับสัญญาณนะครับ DIY ทำมานะครับตัวนี้คือการ์ดมินินะการ์ดตัวนี้เอาไปใส่9020ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะใส่ไม่ได้เลยนะครับถ้าซ็อกเก็ตไม่ตรงใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นการ์ดรุ่นเก่านะครับตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเป็น PCI รุ่นเก่าสำหรับคอมพิวเตอร์สักประมาณCore 2 Dual Pentium อะไรขึ้นมาต่างๆนะสักประมาณ Socket 775นะครับเนี่ยตัวนี้ใช้ตัวนี้ถึง i3 เนี่ยใช้การ์ดตัวนี้นะครับส่วนคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ตั้งแต่ Gen 4 มาเนี่ยอาจจะเป็นการ์ดแบบนี้นะแต่บางรุ่นอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับนะก็มีหลายค่ายมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะย่อให้ขนาดเล็กขนาดไหนถ้าเขาพยายามจะย่อให้เล็กเนี่ยเขาจะต้องย่อการ์ด Wi-Fi ให้เป็นมินิแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่นะครับการ์ดตัวนี้สามารถใส่สล็อตตรงนี้ได้นะครับเราจะดูเงี่ยงเขาจะมีเงี่ยงบังคับอยู่นะครับเราเรียกว่าเงี่ยงบังคับจะใส่ได้เลยนะครับการ์ดตัวนี้ผมเอาไปลองใส่กับ9020ก็ใช้งานได้ซึ่งถ้าใครใช้9020อยู่เนี่ยจะ DIY ทำเป็นการ์ด Wi-Fi เนี่ยก็ไปหาซื้อการ์ดแบบมินิมานะตัวนี้เราเรียกว่า PCI Express แบบมินินะดูแบบนี้นะเนี่ย4 พินแบบนี้นะใส่แล้วก็ DIY ทำเสาออกมานะครับแล้วก็จับสัญญาณนะครับจับได้นะครับผมลองเอาไปใส่9020แล้วเขาได้นะตัวนี้นะครับก็คือการ์ด Wi-Fi นะครับส่วนตัวนี้ไม่มี M2 นะ3020จะไม่มี M2 นะครับ9020จะมี M2 สำหรับ SSD เป็น SATA นะครับลืมนะครับเดี๋ยวว่าจะวัดไฟให้ดูนะครับเผื่อท่านไหนซ่อมนะครับจะได้รู้ว่าไฟจุดไหนนะครับไฟ CPU เนี่ยมันเป็น1โวลต์อยู่แล้วนะมันเป็นไฟที่แรงดันแปรผันกระแสแปรผันนะครับพวกนี้ส่วนมากก็จะวัดได้1โวลต์แต่ว่าจุดตรงนี้ล่ะนะจุดตรงนี้กับ2จุดตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะเราจะวัดนะครับพัดลมหมุนแล้วเสียบไปปุ๊บพัดลมก็หมุนนะครับแล้วก็เปิดปั๊บเปิดนะครับวัดไฟนิดนึงนะครับอันนี้จับกราวนะวัดที่คอยได้เลยนะครับอันนี้ 3.3 นะอันนี้19นะครับอันนี้ไฟ19แล้วนี่ล่ะอันนี้ไฟ5โวลต์นะครับถูกต้องนะ5โวลต์ก็จับที่คาปาอันนี้จะเป็นคาปาไฟ19นะครับอันนี้จะเป็นคาปา 3.3 นะ3.3 5โวลต์นะครับไฟตรงนี้ล่ะนะครับเดี๋ยวบางทีเขาเคลือบมาอันนี้ 1.5 นะครับ8ของ CMOS นะครับตัวนี้ก็ 3.3 นะไฟตรงนี้ 1.5 นะ 1.5 นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรโอเคนะครับปิด
รื่องนี้คือโดนน้ำหนึ่งแก้วนะสาดเข้าไปลำดับวิธีการเนี่ยน้ำมีความต้านทาน 120,000 โอห์มนะน้ำมีความต้านทาน 120,000 โอห์มแล้วก็พอกระแสไฟเดินผ่านเนี่ยมันจะมีสถานะเป็น pull up pull down นะครับไม่ได้เกิดให้เกิดการช็อตเสียหายอย่างรุนแรงนะในเบื้องต้นนะวิธีการวิเคราะห์นะสมมุติว่าน้ำเนี่ยมันโหลงไปในเมนบอร์ดเนี่ย1แก้วนะครับน้ำมีความต้านทาน 120,000 โอห์มนะตามคลิปที่ผมได้วัดความต้านทานของน้ำให้ดูนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับพอมันหกลงไปในเมนบอร์ดเนี่ยโอเคละถ้ามันไปอยู่ในจุดที่แรงดันต่ำนะครับ 3.3 โวลต์เนี่ยมันก็จะผ่าน 100,000 โอห์มไปได้น้อยพอผ่านไปได้น้อยเนี่ยมันก็จะวิ่งให้วงจรต่างๆเนี่ยวงจรต่างๆจะทำงานสับสนพอสับสนเนี่ยคอมพิวเตอร์ถ้าสับสนจะแฮงก์หรือจอฟ้าหรือทำงานไม่ได้แต่ถ้ามันสาดลงมาที่ไฟ19นะครับสาดลงมาที่ไฟ19ผ่านตัวต้านทาน 120,000 โอห์มนะกระแสผ่านได้น้อยก็มีสถานะเป็น pull up pull down พอ pull up pull down เนี่ยก็จะส่งผลให้ไฟต่างๆเนี่ยมันได้รับไฟ19หมดทุกจุดแต่เป็น pull up pull down ไม่เกิดผลเสียกับระบบเพราะว่ามันผ่านความต้านทานสูงมากระแสน้อยพอกระแสน้อยเนี่ยจะมีสถานะ error ก็คือทำงานไม่ได้ไม่สามารถลำดับขั้นตอนได้ไม่สามารถส่งผ่านสัญญาณได้สัญญาณก็จะเกิดการวิ่งลัดชนกันไปหมดนะครับจึงไม่เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงในเบื้องต้นนะครับวิธีการก็คือเราต้องถอดอะแดปเตอร์ออกแล้วไปทำให้น้ำแห้งซะทำให้น้ำแห้งเนี่ยนะฮะแล้วก็เอามาหาช่างนะช่างก็จะทำการล้างบอร์ดทำความสะอาดให้นะเช็ดปัดถูดูตรงไหนมีคราบออกไซด์ไหมอะไรยังไงนะครับแล้วก็จะมาทำการรันระบบทำความสะอาดหยอดซิลิโคนอะไรต่างๆให้นะครับตัวนี้ก็คือเปิดติดปกติเลยนะครับนี่ก็คือข้อพิสูจน์ว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าร้ายแรงนะโดนน้ำยังไม่ถือว่าร้ายแรงนะเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการถ้าเครื่องโดนน้ำเนี่ยควรจะรีบยกหาช่างเลยนะช่างก็จะได้ทำความสะอาดอะไรต่างๆให้นะครับประมาณนั้นนะครับนี่คือเครื่องโดนน้ำนะไม่น่าเชื่อว่ายังฝืนนะเปิดติดปกตินะครับเรียบร้อยปิดนะครับโอเคนะโอเคนะครับโอเคนะถ้าเครื่องโดนน้ำนะครับคลิปนี้ก็ได้รู้จักว่าถ้าเครื่องโดนน้ำเนี่ยมันก็ยังพอลุ้นนะครับอย่าไปกลัวนะครับตั้งสตินะครับแล้วก็รีบยกเครื่องหาช่างนะครับตะแคงให้น้ำออกให้หมดอย่าเพิ่งเปิดถ้าเป็นแล็ปท็อปที่แบตบิวอินเนาะอันนี้อันตรายมากจะต้องรีบแกะแบตเตอรี่ออกทันทีนะครับถ้าทำเองไม่ได้นี่คือต้องรีบหาช่างเพราะว่าแบตเตอรี่แรงดัน16โวลต์แล้วน้ำเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเป็นน้ำอยู่ตลอดนะพอมันโดนไฟฟ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นออกไซด์มันจะออกซิไดซ์กับออกซิเจนแล้วก็ตัวไฮโดรเจนมันจะเปลี่ยนค่าเลยแล้วมันผสมกับตะกั่วแล้วก็ทองแดงแผ่นเนี่ยจะเป็นทองแดงแผ่นนี้ก็จะเป็นตะกั่วนะครับตัวต้านทานอีกล่ะมันเป็นสสารนะแล้วก็จะมีพวกเซมิคอนดักเตอร์อีกนะครับพวกไดโอดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคาปาซิเตอร์พวกเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะเกิดการออกซิไดซ์หมดเลยจนกว่าน้ำจะแห้งแต่ว่าน้ำแห้งแล้วยังไงมันจะกลายเป็นออกไซด์ไปแล้วพอออกไซด์เนี่ยไฟจะผ่านได้อัตโนมัติเลยนะครับมันจะเกิดคาบสารใหม่ขึ้นมานะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบตแล็ปท็อปที่เป็นบิวอินเนี่ยอาจจะต้องรีบยกหาช่างแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบตที่พอถอดออกได้เนี่ยจะต้องฟอร์สชัตดาวน์แล้วรีบถอดแบตออกเลยนะครับคลิปนี้ก็พอได้แนวทางนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ